ตลอดหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานโลกของเราได้เผชิญกับวิกฤตนับครั้งไม่ถ้วนทั้งจากภัยพิบัติทางธรรมชาติและเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาซึ่งได้เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของอารยธรรมและสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนทว่าในปัจจุบันด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมมนุษย์ได้เริ่มแสวงหาหนทางที่จะไม่ได้เป็นเพียงผู้รับมือแต่เป็นผู้กำหนดทิศทางอนาคตของโลกเพื่อต่อกรกับพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะนำเสนอเรื่องราวของภารกิจซ่อมโลกโครงการทางวิศวกรรมอันทะเยอทะยานที่มีอนาคตของมวลมนุษยชาติเป็นเดิมพันครับรู้ไหมครับสมองของเรามีไขมันเป็นส่วนประกอบหลักและโอเมก้า 3 คือไขมันสำคัญที่ช่วยทั้งเรื่องความจำอารมณ์และการทำงานของสมองโดยรวมแต่น่าเสียดายที่ร่างกายสร้างโอเมก้า 3 เองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นผมเลยเลือกตัวช่วยง่ายๆอย่างโอเมก้า 3 Norway Daily ครับช่วยเติมเต็มโอเมก้า 3 ที่จำเป็นต่อร่างกายในแต่ละวันได้อย่างสะดวกและมั่นใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdulthai YouTube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับใต้ทิวทัศน์อันงดงามของอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนในสหรัฐอเมริกาแฝงไว้ด้วยหนึ่งในซูเปอร์ภูเขาไฟที่ทรงพลังที่สุดของโลกหากเกิดการปะทุขึ้นอีกครั้งผลกระทบอาจขยายวงกว้างจนสร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้กับทวีปอเมริกาเหนือด้วยความตระหนักถึงภัยคุกคามนี้ในปี 2017 นักวิจัยจากห้องปฏิบัติการแรงขับเคลื่อนไอพ่นหรือ JPL ได้เสนอแนวคิดต่อองค์การ NASA ในการเจาะลงไปในห้องหินหนืดหรือแมกมาใต้เยลโลสโตนเพื่อระบายความร้อนและความดันแนวคิดดังกล่าวคือการอัดฉีดน้ำปริมาณมหาศาลลงไปอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานับพันปีเพื่อค่อยๆลดอุณหภูมิของแมกมาพร้อมกับผลิตพลังงานความร้อนใต้พิภพไปในเวลาเดียวกันอย่างไรก็ตามความเป็นจริงนั้นซับซ้อนกว่าที่คิดระบบแมกมาใต้ผิวโลกไม่ได้มีสถานะเป็นของเหลวสมบูรณ์แต่เป็นของไหลความหนืดสูงที่เต็มไปด้วยฟองก๊าซการเจาะเข้าไปอาจไม่ช่วยลดแรงดันอย่างที่คาดหวังตรงกันข้ามอาจจะเป็นการสร้างรอยแตกและเร่งให้เกิดการปะทุที่รุนแรงขึ้นคล้ายกับการเปิดฝาหม้อไอ้น้ำที่แรงดันกำลังสูงถึงขีดสุดในขณะเดียวกันความพยายามที่จะทำให้แหล่งแมกมาเย็นลงด้วยการสูบน้ำก็เผชิญกับข้อจำกัดสำคัญเนื่องจากเยลโลสโตนตั้งอยู่เหนือจุดร้อนที่ปลดปล่อยพลังงานความร้อนมหาศาลอย่างต่อเนื่องการสูบน้ำลงไปจึงเปรียบเสมือนการพยายามทำให้ซุปในหม้อเย็นลงทีละหยดโดยที่เตายังคงเปิดไฟอยู่หากกระบวนการนี้ทำให้แมกมาแข็งตัวเร็วเกินไปก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้การปะทุรุนแรงขึ้นได้แม้โครงการระบายความร้อนจะยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงแต่การเจาะสำรวจขนาดเล็กในอดีตได้มอบความเข้าใจอันล้ำค่าเกี่ยวกับระบบแมกมาและน้ำพุร้อนใต้ดินแก่นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลที่ได้จากการวัดแรงสั่นสะเทือนและการเปลี่ยนแปลงของความร้อนอย่างละเอียดชี้ให้เห็นว่าในปัจจุบันยังไม่มีสัญญาณใดๆที่บ่งชี้ว่าเยลโลสโตนจะปะทุในเร็ววันนี้ดังนั้นการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจึงกลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นที่เยลโลสโตนมีการติดตั้งเครือข่ายเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยประกอบด้วยอุปกรณ์วัดแรงดันใต้พิภพเครื่องวัดการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกและเครื่องวัดคลื่นไหวสะเทือนกว่า100จุดทั่วทั้งอุทยานอุปกรณ์เหล่านี้สามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนแม้เป็นการยกตัวของพื้นดินเพียงไม่กี่มิลลิเมตรซึ่งทำให้มนุษย์สามารถเฝ้าจับตามองยักษ์ใหญ่แห่งเยลโลสโตนได้อย่างไม่คลาดสายตาแผ่นน้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติกกำลังละลายในอัตราที่น่าเป็นห่วงตลอด4 ทศวรรษที่ผ่านมาปริมาตรน้ำแข็งในทะเลอาร์กติกลดลงไปแล้วกว่า75%และมีการคาดการณ์ว่าแม้โลกจะบรรลุเป้าหมายการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้สำเร็จทะเลอาร์กติกก็อาจต้องเผชิญกับฤดูร้อนที่ปราศจากน้ำแข็งได้ภายในช่วงทศวรรษ 2030 ถึง 2050ท่ามกลางวิกฤตนี้กลุ่มวิศวกรจากเนเธอร์แลนด์ในนามโครงการ Arctic Reflection กำลังพยายามทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนั่นคือการสร้างน้ำแข็งอาร์กติกขึ้นมาใหม่พวกเขาเชื่อว่าน้ำแข็งอาร์กติกทำหน้าที่เสมือนกระจกของโลกที่สะท้อนแสงอาทิตย์กลับสู่อวกาศการรักษาแผ่นน้ำแข็งไว้จึงเป็นการช่วยชะลอภาวะโลกร้อนโดยตรง
แนวคิดนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากช่างทำน้ำแข็งชาวดัตช์ที่ใช้วิธีสูบน้ำขึ้นมาพ่นบนลานสเก็ตในฤดูหนาวเพื่อสร้างชั้นน้ำแข็งให้หนาและแข็งแรงขึ้นโครงการ Arctic Reflection จึงประยุกต์หลักการเดียวกันนี้ในระดับที่ใหญ่กว่าโดยวางแผนที่จะสูบน้ำทะเลขึ้นมาพ่นลงบนแผ่นน้ำแข็งเดิมในช่วงฤดูหนาวของอาร์กติกซึ่งอุณหภูมิที่ติดลบจะทำให้น้ำแข็งตัวอย่างรวดเร็วก่อเกิดเป็นแผ่นน้ำแข็งที่หนาและทนทานต่อการละลายในฤดูร้อนได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้โครงการยังตั้งเป้าที่จะใช้กระแสน้ำในมหาสมุทรทำหน้าที่เป็นสายพานลำเลียงส่งแผ่นน้ำแข็งที่สร้างขึ้นใหม่ไปยังพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างช่องแคบแฟรมซึ่งเป็นจุดสำคัญที่มีผลต่อเสถียรภาพของน้ำแข็งในภาพรวมจุดเริ่มต้นของภารกิจนี้เกิดขึ้นในปี 2024 เมื่อทีมวิศวกรได้ทดสอบระบบต้นแบบที่หมู่เกาะสวาลบาร์ดและได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจโดยพบว่าน้ำทะเลที่สูบขึ้นมาสามารถเพิ่มความหนาของแผ่นน้ำแข็งได้จริงและในปี 2025 การทดสอบในระดับที่ใหญ่ขึ้นจะเริ่มต้นบริเวณชายฝั่งนิวฟันแลนด์ประเทศแคนาดาอย่างไรก็ตามแม้ผลการทดสอบเบื้องต้นจะสร้างความหวังแต่ภารกิจนี้ยังคงเป็นเพียงก้าวแรกยังคงมีคำถามสำคัญที่ต้องหาคำตอบทั้งในด้านผลกระทบต่อระบบนิเวศในระยะยาวและความท้าทายในการขยายโครงการให้ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายถึง 100,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งหากทำได้สำเร็จแผ่นน้ำแข็งขนาดมหึมานี้จะกลายเป็นเกราะป้องกันสำคัญที่ช่วยลดอุณหภูมิโลกและชะลอวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างมีนัยสำคัญแนวคิดเรื่องการติดตั้งร่มกันแดดให้กับโลกในอวกาศถูกเสนอขึ้นครั้งแรกในปี 1989 โดยเจมส์ เอ็ม เออร์ลีย์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันแต่ในเวลานั้นแนวคิดดังกล่าวถูกมองว่าเกินความเป็นจริงเนื่องจากข้อจำกัดทางเทคโนโลยีและงบประมาณมหาศาลเวลาผ่านไปจนถึงปี 2023 เมื่อวิกฤตโลกร้อนทวีความรุนแรงขึ้นแนวคิดนี้จึงถูกปัดฝุ่นขึ้นมาอีกครั้งโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรภายใต้โครงการ Planetary Sunshade Foundation โดยมีเป้าหมายในการสร้างแผ่นบังแดดขนาดยักษ์ในอวกาศเพื่อลดปริมาณรังสีจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลกในปี 2024 ทีมงานได้เริ่มต้นการทดสอบครั้งสำคัญโดยการส่งดาวเทียมขนาดเล็กที่เรียกว่า CubeSat พร้อมกับใบเรือสุริยะที่ทำจากไมล่าซึ่งเป็นโพลิเมอร์เคลือบอลูมิเนียมขึ้นสู่วงโคจรต่ำของโลกใบเรือต้นแบบนี้ได้กางออกในสภาวะไร้น้ำหนักและเคลื่อนที่โดยอาศัยแรงดันจากแสงอาทิตย์โดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์หรือเชื้อเพลิงที่สำคัญผลการทดลองพบว่าใบเรือขนาดเล็กนี้สามารถลดพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบโลกลงได้ในระดับมิลลิวัตต์ต่อตารางเมตรแม้จะเป็นค่าที่น้อยมากแต่ก็นับเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเป็นไปได้ของแนวคิดนี้และเป็นก้าวแรกของภารกิจที่อาจช่วยปกป้องโลกทั้งใบแผนการในขั้นต่อไปคือการขยายโครงการให้มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยการติดตั้งใบเรือสุริยะจำนวนมหาศาลณตำแหน่งจุดลากรองหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ 1.5 ล้านกิโลเมตรซึ่งณจุดนี้แรงดึงดูดของโลกและดวงอาทิตย์จะหักล้างกันพอดีทำให้โครงสร้างม่านบังแดดสามารถลอยนิ่งอยู่ได้โดยใช้เชื้อเพลิงน้อยมากหากโครงการนี้สำเร็จจะสามารถบดบังพลังงานแสงอาทิตย์ได้ประมาณ1% ซึ่งเพียงพอที่จะลดอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกลงได้ถึง 1.5 องศาเซลเซียสอย่างไรก็ตามโครงการทางวิศวกรรมภูมิศาสตร์ขนาดใหญ่นี้ก็มาพร้อมกับความกังวลนักวิชาการจาก Harvard Solar Geoengineering Research Program ได้ออกมาเตือนถึงผลกระทบที่อาจไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์เช่นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของฝนและความเสี่ยงต่อระบบนิเวศทั่วโลกนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เทคโนโลยีนี้อาจถูกนำไปใช้เป็นอาวุธภูมิอากาศในอนาคตและยังคงมีคำถามเชิงจริยธรรมที่สำคัญว่าใครคือผู้มีอำนาจตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกในระดับนี้เมื่อประมาณ66ล้านปีก่อนอุกกาบาตขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า10กิโลเมตรได้พุ่งชนโลกบริเวณคาบสมุทรยูคาทานประเทศเม็กซิโกก่อให้เกิดหลุมอุกกาบาตชิกซูลูปแรงระเบิดมหาศาลได้ส่งฝุ่นควันและละอองกรดขึ้นไปบดบังแสงอาทิตย์นำไปสู่ปรากฏการณ์ฤดูหนาวนิวเคลียร์และการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตกว่า75%ซึ่งรวมถึงไดโนเสาร์ด้วยภัยคุกคามจากอุกกาบาตไม่ใช่เรื่องราวในอดีตแต่เป็นความเสี่ยงที่สามารถเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตด้วยเหตุนี้ในปี 2022 องค์การนาซาจึงได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยภารกิจดาร์ตโดยการส่งยานอวกาศพุ่งเข้าชนดาวเคราะห์น้อยดีมอร์ฟอสด้วยความเร็วสูงผลลัพธ์คือเส้นทางโคจรของดีมอร์ฟอสได้เปลี่ยนไปนับเป็นครั้งแรกที่มนุษย์สามารถเบี่ยงเบนเส้นทางของวัตถุในอวกาศได้สำเร็จ
อย่างไรก็ตามภารกิจ DART ถูกออกแบบมาสำหรับอุกกาบาตขนาดเล็กถึงขนาดกลางเท่านั้น หากต้องเผชิญกับอุกกาบาตขนาดใหญ่เท่ากับชิกซูลูปการพุ่งชนอาจทำให้อุกกาบาตแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกลายเป็นฝนอุกกาบาตที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างกว่าเดิมด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์จึงได้พัฒนาเทคนิคที่เรียกว่า Gravity Tractor หรือยานลากจูงด้วยแรงโน้มถ่วงซึ่งเป็นวิธีการย้ายอุกกาบาตโดยไม่ต้องสัมผัสโดยตรงแนวคิดนี้คือการส่งยานอวกาศขนาดใหญ่ให้บินขนาบข้างอุกกาบาตในระยะใกล้และใช้แรงโน้มถ่วงของยานเองค่อยๆดึงให้อุกกาบาตเปลี่ยนทิศทางการโคจรอย่างช้าๆจนพ้นจากเส้นทางที่จะชนโลกความท้าทายของเทคโนโลยีนี้อยู่ที่ความแม่นยำในการควบคุมยานอวกาศให้รักษาระยะห่างที่คงที่จากอุกกาบาตที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงปัจจุบันทั้ง NASA องค์การอวกาศยุโรปและมูลนิธิ B612 กำลังร่วมกันผลักดันให้โครงการนี้เกิดขึ้นจริงในทศวรรษหน้าหากสำเร็จ Gravity Tractor จะกลายเป็นเทคโนโลยีป้องกันภัยจากอวกาศที่ปลอดภัยและแม่นยำที่สุดเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งในการปกป้องอนาคตของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้